สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ Dev Crew ซึ่งเป็นหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาหน่วยทีม Navy SEAL ของสหรัฐอเมริกากันค่ะสหรัฐอเมริกามีหน่วยรบพิเศษหลากหลายเช่นหน่วย Green Berets ที่แทรกซึมเข้าไปในแนวลึกของข้าศึกเพื่อทำลายศูนย์กลางของศัตรูกองพลที่ 75 Ranger ที่ปราบศัตรูด้วยอำนาจการยิงที่เหนือกว่าและหน่วย Navy SEAL ที่แม้จะเป็นหน่วยทางทะเลแต่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศอย่างไรก็ตามหน่วยเหล่านี้เป็นหน่วยรบพิเศษระดับเทียร์ 2ภายใต้กองบังคับบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐอเมริกาซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องมีหน่วยรบพิเศษระดับเทียร์ 1ที่สุดยอดขึ้นไปอีกด้วยทีนี้เราจะมาเริ่มจากการดูการจัดลำดับเทียร์ของหน่วยรบพิเศษของสหรัฐกันค่ะหน่วยรบพิเศษของสหรัฐแบ่งออกเป็นระดับเทียร์ 1 ถึงเทียร์ 3โดยแต่ละระดับมีความสัมพันธ์กับความสำคัญของการปฏิบัติการที่ได้รับมอบหมายและงบประมาณที่ใช้ในการปฏิบัติการนั้นๆการแบ่งระดับนี้ไม่ได้เป็นตัวชี้ความสามารถในการรบโดยสมบูรณ์หน่วยที่ได้รับมอบหมายภารกิจที่อันตรายและลับมากกว่าจะได้รับงบประมาณการสนับสนุนจากรัฐที่สูงกว่าและจะได้รับการจัดอันดับที่สูงกว่าด้วยส่วนหน่วยที่ได้รับการสนับสนุนน้อยกว่าและมีภารกิจที่สำคัญน้อยกว่าจะได้รับการจัดอันดับที่ต่ำลงมาดังนั้นหน่วย Green Berets กองพล Ranger และหน่วย Navy SEAL จะถูกจัดเป็นหน่วยรบพิเศษระดับเทียร์ 2โดยปกติแล้วหน่วยรบพิเศษระดับเทียร์ 1มักจะคัดเลือกมาจากสมาชิกที่เก่งที่สุดจากระดับเทียร์ 2ตัวอย่างเช่นหน่วย Delta Force ของ Green Berets กองร้อยลาดตระเวนของกองพลที่ 75 Rangerกองพันยุทธวิธีพิเศษที่ 24ซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษชั้นยอดของกองทัพอากาศและหน่วย Dev Crew ของ Navy SEAL ซึ่งเป็นหัวข้อที่เรากำลังจะพูดถึงในคลิปนี้กันค่ะชื่อทางการของ Dev Crew คือ United States Naval Special Warfare Development Group โดยย่อคำสองคำหลังเป็น Dev Crew Dev Crew มีรากฐานมาจากทีม 6 ซึ่งเป็นทีมที่คัดเลือกมาจากสมาชิกที่เก่งที่สุดของหน่วย Navy SEAL SEAL Team 6 ก่อตั้งขึ้นในปี 1980 ภายใต้การนำของนาวาโทริชาร์ด มาซิงโกผู้บังคับบัญชาการอาวุโสของ Navy SEAL หลังจากการปฏิบัติการของ Eagle Corps ที่จบลงอย่างล้มเหลวในช่วงแรกเรียกว่า SEAL Team 6 แต่ในปี 1987 เนื่องจากการเผยแพร่ต่อสื่อมากเกินไปและการไม่เชื่อฟังคำสั่งรวมถึงการกระทำผิดกฎหมายของมาซิงโกและสมาชิกทำให้เขาถูกไล่ออกจากตำแหน่งผู้บังคับบัญชาการทีม 6 และสมาชิกส่วนใหญ่ที่เขารับเข้ามาก็ถูกไล่ออกพร้อมกับการยุบหน่วยโดยปัญหาใหญ่คือการใช้รถเบนซ์ที่ซื้อมาเพื่อปฏิบัติการไปในการใช้เป็นการส่วนตัวรวมถึงการยักยอกและรับสินบนหลังจากยุบหน่วยนี้แล้วจึงได้มีการจัดตั้ง Dev Crew ขึ้นมาใหม่แทนกำลังพลที่แน่ชัดของ Dev Crew ไม่เป็นที่เปิดเผยโดยในปี 2015 มีการเปิดเผยว่ามีกำลังพลประมาณ 1,787 นายแต่อย่างที่ได้กล่าวไว้ตัวเลขที่แน่ชัดไม่ได้เป็นที่เปิดเผยแต่จะแบ่งออกเป็น 9 Squadron หรือ 9 ทีมประกอบด้วยทีมสีทองที่ประกอบด้วยสมาชิกที่มีประสบการณ์มากที่สุดทีมสีเงินทีมสีฟ้าทีมสีแดงและในทีมสีแดงซึ่งจะปฏิบัติภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายทีมสีดำรับผิดชอบการสอดแนมและการลาดตระเวนทีมสีเทาดูแลยานพาหนะและเรือสำหรับการปฏิบัติการพิเศษทีมสีเขียวรับผิดชอบด้านการฝึกอบรมดีโอทีมรับผิดชอบการจัดหาวัตถุระเบิดและทีมสนับสนุนด้านเทคนิครับผิดชอบการถอดรหัสและสนับสนุนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วในการที่จะเข้าเป็นสมาชิกของ Dev Crew จะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างอันดับแรกเนื่องจาก Dev Crew เป็นหน่วยที่รวมเอาสมาชิกชั้นยอดของ Navy SEAL เข้าไว้ด้วยกันจึงมีเพียงผู้ที่ผ่านการฝึก Navy SEAL มาแล้วเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์สมัครแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นสมาชิกของ Navy SEAL จะสามารถสมัครได้พวกเขาต้องมีประสบการณ์ในการปฏิบัติภารกิจต่างประเทศอย่างน้อย 2 ครั้งจากนั้นจะต้องผ่านการทดสอบร่างกายจิตวิทยาและสมรรถนะทางกายก่อนที่เข้าสู่การสัมภาษณ์และจะผ่านการสัมภาษณ์แล้วพวกเขาต้องผ่านการฝึกอันโหดร้ายเป็นเวลา 9 เดือนจึงจะได้เป็นสมาชิกของ Dev Crew ซึ่งเป็นหน่วยที่แข็งแกร่งที่สุดของ Navy SEAL อย่างไรก็ตามมีเพียง 50% ของผู้ที่ผ่านการคัดเลือกที่สามารถผ่านการฝึกในช่วงเวลา 9 เดือนนี้ได้แม้ว่าการเป็น Navy SEAL จะมีชื่อเสียงในด้านความยากลำบากของการฝึกอยู่แล้วแต่การฝึกเพื่อเข้าเป็นสมาชิก Dev Crew นั้นเป็นที่รู้กันว่าอันตรายถึงขั้นเสี่ยงต่อการเสียชีวิตระหว่างการฝึกได้การฝึกกระโดดร่มการต่อสู้ระยะประชิดของผู้สมัครเข้า Dev Crew นั้น
จัดขึ้นเสมือนสถานการณ์จริงจึงมีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตระหว่างการฝึกแม้ว่าผู้ฝึกจะเป็นหน่วยรบพิเศษที่มีประสบการณ์จริงมาจาก Navy SEAL แล้วก็ตามการฝึกก็ยังมีความเสี่ยงและความเข้มข้นสูงมากผ่านการฝึกที่เข้มข้นเสมือนสถานการณ์จริงนี้พวกเขาจะได้เรียนรู้ยุทธวิธีใหม่ๆที่ Dev Crew ต้องการและวิธีการใช้อุปกรณ์ใหม่ๆก่อนที่จะได้เป็นสมาชิกของ Dev Crew Dev Crew ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่ดีที่สุดของ Navy SEAL นั้นเป็นหน่วยรบพิเศษระดับเทียร์ 1ที่ได้รับงบประมาณมากที่สุดตามที่ได้กล่าวไปแล้วและพวกเขาใช้งบประมาณมหาศาลนี้จัดหาอุปกรณ์อะไรบ้างเรามาดูเรื่องอาวุธปืนกันก่อนเลยค่ะอาวุธปืนที่พวกเขาใช้นั้นไม่แตกต่างจากหน่วยพิเศษอื่นๆมากนักพวกเขาใช้ปืน M4 ซึ่งเป็นอาวุธประจำการของสหรัฐ HK416 และปืน N4 เป็นอาวุธประจำกายหลักและใช้ปืนพก Glock 19 และ 6P226 เป็นอาวุธรองนอกจากนี้พวกเขายังใช้อาวุธสนับสนุนหลากหลายรูปแบบเช่น MK12 และโมเดล700ในบรรดาอุปกรณ์ที่พวกเขาใช้นั้นกล้องมองกลางคืนถือเป็นอุปกรณ์ที่มีราคาแพงที่สุดท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ากล้องมองกลางคืนจะแตกต่างกันสักเท่าไหร่แต่กล้องที่สมาชิก Dev Crew ใช้นั้นแตกต่างจากทั่วไปเมื่อสมาชิกหน่วยพิเศษส่วนใหญ่ต้องปฏิบัติภารกิจในที่มืดหรือเวลากลางคืนพวกเขาใช้กล้องมองกลางคืนแต่หากมีงบประมาณจำกัดพวกเขาจะใช้กล้องเลนส์เดียวหรือกล้อง2ตาที่ใช้เลนส์2ตัวแม้ว่าการมีเลนส์เพียงตัวเดียวก็ยังดีกว่าไม่มีเลยเมื่อต้องเผชิญกับศัตรูที่ไม่มีกล้องมองกลางคืนแต่กล้องเลนส์เดี่ยวมีข้อเสียคือมุมมองที่แคบกว่าการมองด้วยตาเปล่าในเวลากลางวันมากแต่กล้องมองกลางคืนที่สมาชิก Dev Crew ใช้คือกล้องรุ่น GPNVG18 ซึ่งเป็นกล้องมองกลางคืนแบบ4ตารุ่นนี้เป็นกล้องที่ทันสมัยที่สุดซึ่งมีมุมมองกว้างถึง100องศาทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้กล้องแบบตาเดียวหรือ2ตากล้องรุ่นนี้มีราคาสูงถึงกว่า $40,000 ซึ่งหมายความว่าเมื่อสมาชิก Dev Crew ปฏิบัติภารกิจกลางคืนพวกเขาสวมอุปกรณ์ที่มีมูลค่าเทียบเท่ากับรถยนต์ขนาดกลางไว้บนศีรษะเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีช่างปืนประจำที่คอยปรับแต่งอาวุธให้เหมาะกับความต้องการของสมาชิกแต่ละคนและอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็นสำหรับภารกิจสามารถเบิกได้ทันทีโดยไม่จำกัดจำนวนหรือมูลค่ามีรายงานว่าอุปกรณ์ที่สนับสนุนให้สมาชิกแต่ละคนมีมูลค่าเฉลี่ยประมาณ $60,000 ซึ่งการสนับสนุนอุปกรณ์ที่จำเป็นทั้งหมดด้วยงบประมาณมหาศาลเช่นนี้เป็นลักษณะเฉพาะของหน่วยพิเศษระดับเทียร์ 1และนอกเหนือจากการสนับสนุนอุปกรณ์ส่วนตัวแล้วพวกเขายังได้รับการสนับสนุนด้านต่างๆเพื่อการปฏิบัติภารกิจอีกด้วยแล้วอะไรคือเหตุผลที่ต้องลงทุนด้วยงบประมาณมหาศาลขนาดนี้ตามที่ได้กล่าวไปแล้วเหตุผลก็เพราะว่าพวกเขาต้องปฏิบัติภารกิจที่สำคัญและอันตรายมากทีนี้เรามาดูว่า Dev Crew ที่ได้รับงบประมาณมหาศาลนี้ได้ปฏิบัติภารกิจอะไรกันไปแล้วบ้างค่ะในปี 1982 กองทัพสหรัฐได้รับข่าวกรองเกี่ยวกับกลุ่มลอบสังหารที่จัดขึ้นภายใต้การคุ้มครองของกาดาฟีแห่งลิเบียเพื่อลอบสังหารประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนของสหรัฐ Navy SEAL Team 6 ถูกส่งเข้าไปปฏิบัติการในภารกิจนี้โดยได้สังหารกลุ่มลอบสังหาร 6 คนที่ถือสัญชาติเยอรมันตะวันตกและอิสราเอลรวมถึงฐานลิเบียที่คุ้มกันพวกเขาอีกกว่า 30 นายผ่านทางชายฝั่งลิเบียเหตุการณ์นี้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง Patriot Games แต่ในหนังแสดงให้เห็นว่าเป็นหน่วย SAS ของอังกฤษที่ร่วมมือกับสหรัฐในการปฏิบัติการภารกิจนี้และในปี 2009 เกิดเหตุการณ์เรือสินค้าของสหรัฐถูกโจรสลัดโซมาเลียจับเป็นตัวประกันในเหตุการณ์นี้กัปตันฟิลิปผู้เป็นกัปตันเรือก็ถูกจับเป็นตัวประกันด้วยโจรสลัด4 นายได้นำตัวกัปตันฟิลิปลงเรือเล็กและพยายามเจรจากับสหรัฐโดยเรียกค่าไถ่$2 ล้านหน่วย Dev Crew ถูกส่งเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันพวกเขาปฏิบัติการจากเรือพิฆาต USS Bainbridge ที่อยู่ในบริเวณนั้นโดยใช้กระสุนเพียง3 นัดในการกำจัดผู้จับตัวประกัน3 คนและจับได้อีก1 คนสมาชิก Dev Crew 3 คนได้ยิงผู้จับตัวประกันทั้ง3 คนพร้อมกันทำให้สถานการณ์จบลงได้ในทันทีและกัปตันฟิลิปได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยปฏิบัติการนี้ซึ่งใช้กระสุนเพียง3 นัดถือเป็นหนึ่งในการปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกันที่ใช้กระสุนน้อยที่สุดและได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่องกัปตันฟิลิปส์นอกจากนี้ในปี 2011 ปฏิบัติการ Neptune Spear เป็นปฏิบัติการกำจัดลาดินที่หลบซ่อนอยู่ในปากีสถานสหรัฐซึ่งไม่ได้ไว้วางใจรัฐบาลปากีสถานจึงตัดสินใจส่งหน่วยพิเศษเข้าไปปฏิบัติการโดยไม่แจ้งให้รัฐบาลปากีสถานทราบในวันที่ 1 พฤษภาคม 2011 เวลา 1 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
สมาชิกเดฟกรู25 นายได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอว์ที่ติดตั้งระบบหลีกเลี่ยงเรดาร์เพื่อหลบหลีกระบบเรดาร์ของปากีสถานมุ่งหน้าไปยังที่ซ่อนโดยก่อนหน้านี้สหรัฐได้สร้างบ้านจำลองที่เหมือนกับบ้านที่คาดว่าเขาจะหลบซ่อนและได้ทำการฝึกซ้อมปฏิบัติการหลายครั้งและในวันปฏิบัติการสมาชิกเดฟกรูเหล่านี้ใช้เวลาเพียง40 นาทีในการปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จแม้ว่าเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอว์1 ลำจาก4 ลำจะตกเนื่องจากกระแสอากาศแปรปรวนแต่พวกเขาก็บรรลุเป้าหมายและกลับมาได้โดยไม่มีผู้เสียชีวิตในปี 2017 หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีคำสั่งปฏิบัติการพิเศษแรกของเขาก็คือการกำจัดกลุ่มติดอาวุธในเยเมนหน่วยเดฟกรูได้เข้าร่วมปฏิบัติการนี้ด้วยแม้ว่าภารกิจจะสำเร็จแต่มีสมาชิกเสียชีวิต1 นายแม้ว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษจะมีประสบการณ์จริงมากมายและมีความสามารถสูงแต่ปฏิบัติการของพวกเขาก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเสมอไปในปี 2011 หลังจากปฏิบัติการเนปจูนสเปียร์สำเร็จเฮลิคอปเตอร์ CH-47 ชินูที่กำลังปฏิบัติภารกิจในอัฟกานิสถานถูกยิงตกด้วยอาวุธ RPG ของฝ่ายตรงข้ามมีทหารสหรัฐเสียชีวิต38 นายในจำนวนนี้เป็นสมาชิกของเดฟกรู17 นายนับเป็นเหตุการณ์ที่สมาชิกเดฟกรูเสียชีวิตมากที่สุดนับตั้งแต่มีการก่อตั้งหน่วยแม้ว่าเดฟกรูจะได้รับการยกย่องว่าเป็นหน่วยพิเศษที่ยอดเยี่ยมแต่ก็มีการถกเถียงมากมายทั้งเรื่องการสร้างความเสียหายต่อพลเรือนที่ไม่มีอาวุธระหว่างการปฏิบัติการการกระทำอันโหดร้ายระหว่างการปฏิบัติการแล้วรายงานเท็จซึ่งถือว่าเป็นอาชญากรรมสงครามและเนื่องจากการปฏิบัติการทั้งหมดของหน่วยพิเศษถือเป็นความลับจึงมีความเป็นไปได้ที่จะปกปิดปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติการนอกจากนี้ยังมีข้อวิจารณ์ว่ามีการใช้หน่วยพิเศษอย่างเดฟกรูในการปฏิบัติภารกิจที่ควรใช้กองกำลังปกติทำให้สิ้นเปลืองบุคลากรระดับสูงโดยไม่จำเป็นในขณะที่การฝึกทหารราบทั่วไปใช้เวลา3 เดือนและมีค่าใช้จ่ายประมาณ 25,000 ดอลลาร์การฝึกหน่วยพิเศษอย่าง Navy SEAL ใช้ประมาณ 2-3 ปีและมีค่าใช้จ่าย 350,000 ถึง 500,000 ดอลลาร์สำหรับหน่วยพิเศษระดับเทียร์ 1มีการประเมินว่าค่าใช้จ่ายอาจสูงถึงหลายล้านดอลลาร์วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเดฟกรูหน่วยพิเศษระดับเทียร์ 1ของสหรัฐอเมริกากันแล้วถ้าท่านผู้ชมชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ